แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นพิเศษหน้าหัวรถค่ะที่เราจะมีมอบให้กับผู้โชคดี20 รางวัลเท่านั้นนะคะตอนนี้ค่ะผู้บริหารที่จะมาทำการจับรายชื่อผู้โชคดีในการรอบตำแหน่ง Chief Operation Officer และพิเศษบริษัทเครดิตโฟกัสจำกัดบริษัทนี้เป็นของเวลาโอเด็กๆทุกคนดาวทุกคนปรบมือให้กับพี่หลงหน่อยค่ะวันนี้ถึงช่วงเวลานะคะพนมมือนะโมตัสสะนะคะแล้วก็สวดอิติปิโส1 จบนะคะจะได้เป็นผู้โชคดีกันรายที่พี่ตุ๋ยจับที่จับรายชื่อค่ะแล้วพี่หลิงอ่านรายชื่อนะคะได้แต่ว่าเวลาอ่านชื่อเราต้องแสดงตัวด้วยนะลูกนะใครที่พี่ตุ๋ยอ่านชื่อมาแล้วปุ๊บจะต้องแสดงตัวไม่ว่าจะอยู่ชั้น2ชั้น3หรือจะเป็นชั้นรับตั้งหรือรับอัพโหลดนะคะก็ต้องแสดงตัวด้วยแล้วก็นำบัตรประชาชนหรืออะไรก็ได้ใครไอดีก็ได้ค่ะมายืนยันตัวเองที่จุดลงทะเบียนตรงนี้นะคะเอาล่ะแล้วตอนนี้ค่ะพี่โหนกก็ได้มีการจับรายชื่อขึ้นมาแล้วเดี๋ยวพี่หลุยจะทำการอ่านทีละรายชื่อนับ1 ถึง 3นะคะใครที่อยู่ภายในงานก็ยกมือได้เลยผู้โชคดีท่านแรกค่ะได้รับเป็นผู้สิทธิ์ที่เชิญเข้ารับรถนะคะคุณ